เติมพลังหอมทองแบบไปกันเลยจ้าคุณผู้ชมมาเด้อบ้านนี่ไพ่สิแสบน้ำกันมาเด้อหอยนางรมใหม่ๆสดๆน้ำมะนาวจวดลงไปน้ำจิ้มโซเดอหอมเจียวเม็ดกระถินยอดกระถินมาหวานจ่วย